วัสดีค่ะวันนี้เรามีเมนูเด็ดๆที่ทำง่ายและอร่อยมาแนะนำเช่นเคยนะคะซึ่งเมนูนี้เราจะแนะนำก็คือปลานิลนึ่งน้ำจิ้มแจ่วค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าทำง่ายและอร่อยจริงไหมเชิญชมเลยค่ะก็วัตถุดิบนะคะก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดข่าแล้วก็หอมแดงค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลานิลสดแล้วก็ขอดเกล็ดออกแล้วก็บ้างนะคะแล้วก็ผักนี่แล้วแต่ว่าเราชอบผักชนิดไหนก็เอามาใส่ได้เลยแล้วก็เกลือค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราเอาน้ำใส่ลังถึงข้างล่างประมาณครึ่งหม้อนะคะก็ส่วนปลานี้เราก็จะเอาเกลือทาบนปลาทั้งสองด้านเลยนะคะพอทาเกลือทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำตะไคร้นี่ประมาณเท่านี้นะคะเราก็จะหั่นครึ่งส่วนนี้อย่าทิ้งนะคะเราเก็บไว้ให้ก่อนแล้วก็ส่วนตะไคร้เราก็บุบก่อนตะไคร้บุบแล้วเรายัดใส่ในท้องปลาเลยนะคะก็ใบมะกรูดก็ฉีกครึ่งแล้วก็ยัดใส่ท้องปลาเหมือนกันนี่ก็จะเป็นข่าเราก็บุบนะคะยัดใส่ท้องปลาเหมือนกันแล้วก็หอมแดงยัดใส่ท้องปลาเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ลังถึงเลยนะคะส่วนผักนี่เราใส่ไปพร้อมเลยก็ได้แต่ถ้าคนไม่ชอบกินแบบผักนิ่มจนเกินไปก็ใส่ทีหลังใกล้ๆปลาสุกแต่อันนี้เราใส่ไปพร้อมกันเลยใส่แครอทด้วยตะไคร้ที่เหลือนะคะเราใส่ใต้ตะไคร้นี่เราไว้ใต้หม้อเวลาน้ำมันเดือดไอ้น้ำขึ้นกลิ่นตะไคร้มันจะมาดับกลิ่นคาวปลาได้ก็ปิดฝาโอเคตอนนี้ก็รอให้มันสุกเรานึ่งไปประมาณสัก10 นาทีเราเปิดดูว่าปลามันเริ่มสุกหรือยังนะคะเดี๋ยวรอสักพักค่ะก็ตอนนี้ประมาณ15 นาทีแล้วนะคะเรามาดูว่าปลาสุกหรือยังตรงเนื้อปลาตรงตัวปลานี่มันจะสุกแล้วแต่ว่าจะสุกทั่วไม่ทั่วให้เราเปิดดูตรงหัวปลานี่นะคะถ้ามันไม่แดงก็แสดงว่าปลาสุกแล้วอันนี้ปลาสุกแล้วนะคะขาวแล้วโอเคแต่ถ้าปลาตัวใหญ่เราก็ใช้เวลาประมาณ20 นาทีอะค่ะเพิ่มไปอีกสัก5 นาทีอันนี้สุกแล้วนะคะปิดแก๊สเลยแล้วตอนนี้เราก็มาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายัดใส่ในท้องปลาไม่หมดเราก็มาวางข้างบนเนื้อปลานะคะเพื่อให้กลิ่นพวกสมุนไพรมันออกโอเคก็
พวกผักอะไรเราก็จะใส่จานเหมือนกันก็วางผักเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็พร้อมน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดใครชอบน้ำจิ้มอะไรก็สามารถทำจิ้มกับปลาได้เลยนะคะเรามาลองชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่าอร่อยหวานเนื้อปลานะคะคือเราสามารถทานกับน้ำจิ้มอะไรได้เลยจะน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีกนะคะมาเจอกันอีกในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามีเมนูเด็ดๆที่ทำ